สวัสดีค่ะวันนี้แม่พาน้องอุ่นมาเดินเล่นแถวหน้าบ้านนะคะดูซิดอกไม้สวยจังวันนี้ตอนเช้ามีฝนตกนะคะแต่ว่าพอสายๆหน่อยท้องฟ้าก็สดใสที่เขาบอกว่าฟ้าหลังฝนมันสวยงามเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมคะอ้วนเฮ้เธออยากฟังไหมฉันมีอะไรอยากจะบอกที่เธอเคยถามเฝ้าถามกันเรื่อยมามันคือสิ่งไหนที่ทำให้หัวใจฉันมีค่าตลอดเวลาคือสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจของฉันมีความสุขใจได้อย่างนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบเธอได้ดูแลเธอได้รักเธอหมดใจอยากบอกเธอสักหน่อยบอกให้เธอรู้ใจว่าโชคดีแค่ไหนได้พบคนอย่างเธอได้ยินใช่ไหมนั่นคือความในอยากจะบอกตลอดเวลาคือสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจของฉันมีความสุขใจได้อย่างนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบเธอได้ดูแลเธอได้รักเธอหมดใจอยากบอกเธอสักหน่อยบอกให้เธอรู้ใจว่าโชคดีแค่ไหนได้พบคนอย่างเธอ That's a baby catty catty girl. Hi, kitty.สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบเธอได้ดูแลเธอได้รักเธอหมดใจอยากบอกเธอสักหน่อยบอกให้เธอรู้ใจว่าโชคดีแค่ไหนได้พบคนอย่างเธอสิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบเธอได้ดูแลเธอได้รักเธอหมดใจอยากบอกเธอสักหน่อยบอกให้เธอรู้ใจว่าโชคดีแค่ไหนได้พบคนอย่างเธอ น้องอุ่นๆเดี๋ยวแม่จะส่งวิดีโอไปให้ยายกับตาดูนะคะ หนูอยากจะบอกอะไรตากับยายไหมลูก อะไรนะ เดี๋ยวแม่แปลให้ตากับยายฟังเนาะ หนูบอกว่าให้ตากับยายดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะคะ เดี๋ยวอิ่มอุ่นจะเก็บเงินซื้อตั๋วเครื่องบินมาให้ตากับยายมาเที่ยวช่วงนี้เลย อากาศดีมากเลย ใช่แล้ว อากาศดีมากเลย อ๋อ บอกให้แม่หุบปากนะ โอเค บ๊ายบาย บาย